เสียงกระหึ่มดังขึ้นทันทีวันนี้อีกหนึ่งเสียงที่กระหึ่มว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็ซัดกกต.เลยบอกว่าระเบียบของคุณเนี่ยมีปัญหาอย่างมากไม่ตรงเจตนารมณ์พรบประกอบรัฐธรรมนูญรวมไปถึงไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญด้วยนั่นก็คือนายจาตุรนต์ฉายแสงนายจาตุรนต์เนี่ยแยกเป็นหัวข้อเลยนะครับว่าระเบียบกกต.ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วก็ยกมาเป็นรายมาตราเลยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะฮะมาตรา 21 ระบุว่าให้ผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอต้องประกาศรายชื่อผู้สมัครที่อย่างน้อยต้องระบุอาชีพและอายุของผู้สมัครให้ประชาชนทราบโดยทั่วไปจะเห็นเลยว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายข้อนี้ต้องการให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารแต่ปรากฏว่าคุณจาตุรนต์บอกพอไปถึงระเบียบกกต.กับห้ามเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทุกรูปแบบนี่ข้อที่1หรืออีกมาตราหนึ่งนะครับมาตรา37และ38ที่กฎหมายระบุชัดเจนว่าห้ามไม่ให้ไปหาเสียงกันในวันเลือกตั้งแต่ตอนที่จะแนะนำตัวก่อนถึงช่วงเลือกตั้งนั้นได้ระบุไว้ในมาตรา36ว่าผู้สมัครอาจแนะนำตัวได้ตามวิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนดคุณจตุรนต์บอกว่าจะเห็นเลยว่ามาตรานี้ไม่ได้ระบุว่าห้ามทำสิ่งใดเหมือนในมาตรา37และ38แต่กกต.กลับออกระเบียบห้ามสารพัดจึงถือว่าออกระเบียบนี้เกินกว่าที่กฎหมายบัญญัติไว้อันนี้ขัดต่อกฎหมายลูกนะพรบประกอบรัฐธรรมนูญส่วนหัวข้อที่ขัดรัฐธรรมนูญและหลักการประชาธิปไตยนายจตุรนต์ก็ยกมาตั้งแต่มาตรา114ที่บอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากหลักประชาธิปไตยประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยทีนี้สมาชิกวุฒิสภาก็ถือว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยแต่ระเบียบกลับออกมาไม่ให้ประชาชนรับรู้อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับการได้มาซึ่งคุณจตุรนต์ก็ไปอธิบายไว้ในช่วงท้ายๆที่แกเขียนก็คือว่าแล้วประชาชนจะรู้ได้อย่างไรประชาชนจะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยประชาชนจะเข้าใจได้อย่างไรว่าสวหรือผู้สมัครคนไหนมีคุณสมบัติอย่างไรนี่ก็คือสิ่งที่เขาออกมาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับระเบียบของกกต.นะซึ่งเรื่องของการแนะนำตัวนี่แหละที่กลายไปเป็นปัญหาที่หลายคนก็เลยสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครสมัครสวแล้วก็มีประวัติอย่างไรบ้างแต่ถ้าเกิดไปดูระเบียบกกต.เนี่ยที่มีสาระสำคัญระบุว่าจริงๆแล้วผู้สมัครเนี่ยสามารถแนะนำตัวเองโดยใส่ข้อมูลส่วนตัวใส่ประวัติการศึกษาหรือว่าการทำงานเนี่ยโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองคือวันนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นโลกโซเชียลอันนี้สามารถทำได้ขณะที่คุณพนัททัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสงค์ว่าจะลงสมัครสมาชิกวุฒิสภามีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ที่บอกว่ากกต.เนี่ยมีการระบุว่าจะมีการดำเนินคดีสำหรับผู้ที่ไปรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยออกมาสมัครสวคุณพนัทเนี่ยมีการระบุแบบนี้ว่าถ้าเกิดไปดูเรื่องของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา309โดยมีเนื้อหาใจความว่าผู้ใดไปข่มขืนใจผู้อื่นให้มีการกระทำการใดไม่กระทำการใดหรือว่าจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงทรัพย์สินอันนี้ก็จะมีโทษนะจำคุกไม่เกิน3 ปีด้วยกันคือเขาก็หยิบยกมาว่ากกต.น่าจะใช้กฎหมายแล้วก็เข้าข่ายตรงนี้แหละในการที่จะไปดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ไปรณรงค์เรื่องของการลงสมัครสวครับทีนี้เนี่ยครับทางด้านในส่วนของพันตำรวจโทกีรปักษ์กฤษธีรานนท์นะครับเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็เปิดเผยกรณีคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความอิสระร้องเรียนขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยพิจารณาวินิจฉัยเสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญกรณีมาตรา40มาตรา41และมาตรา42แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศ2561ไม่มีบทบัญญัติที่กำหนดมาตรการเพื่อป้องกันผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสวมีการสมยอมกันในการเลือกตั้งกันเองโดยไม่เลือกตนเองต้องสันนิษฐานว่ามีการสมยอมกันในการเลือกและถือว่าการเลือกไม่เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมตามที่มีบัญญัติไว้ในมาตรา94วงเล็บ7มาตรา95วงเล็บ7และมาตรา96วงเล็บ4แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันขณะนี้เนี่ยกำลังมีหนังสือสอบถามและก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงโดยขอให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรชี้แจงในส่วนของเจตนารมณ์ในการออกกฎหมายและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงในประเด็นตามคำร้องเรียนเพื่อที่จะนำมาประกอบพิจารณาวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินต่อไปนะครับ
ก็คงจะต้องถกเถียงกันอีกพอสมควรแหละ ครับ แต่ว่า ครับ ไม่น่าจะมีการแก้ไขแล้วมั้งพี่ถา แต่ว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับในส่วนของคุณแสวงบุญมีนะฮะซึ่งก็เป็นเลขาธิการกกตเนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงรูปแบบของการเลือกตั้งสวแล้วก็การแนะนำตัวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้เนี่ยบอกว่ารูปแบบแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นผู้กำหนดสิ่งที่กกตทำก็คือเรื่องการแนะนำตัวซึ่งต้องแยกกันระหว่างเรื่องประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกหรือรูปแบบการเลือกซึ่งอยู่ในกฎหมายไม่ใช่กกตกำหนดจึงแก้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะส่วนการแนะนำตัวกกตก็ไม่ได้ทำเกินไปกว่ากฎหมายกำหนดโดยกฎหมายกำหนดให้ผู้สมัครและแนะนำตัวกับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกก็คือผู้สมัครด้วยกันเองเราตระหนักถึงความสำคัญของประชาชนถึงแม้ประชาชนไม่ได้เลือกโดยตรงแต่ก็เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยต้องทำหน้าที่แทนดังนั้นประชาชนมีสิทธิ์ติดตามตรวจสอบสังเกตการณ์หลังปิดรับสมัครแต่ระหว่างที่สมัครไม่ให้เปิดเผยชื่อเพราะจะมีส่วนได้ส่วนเสียระหว่างกลุ่มต่างๆซึ่งกกตจะนำรายชื่อผู้สมัครทุกคนลงในแอปพลิเคชันสมาร์ทโหวตและเว็บไซต์กกตประชาชนก็จะทราบรายชื่อประวัติประสบการณ์การทำงานของผู้สมัครสวทุกคนและผู้สมัครก็ต่างติดต่อกันได้ทางช่องทางอีเมลแล้วก็ไลน์ซึ่งระบบนี้เพียงพอทำให้ทั้งประชาชนและผู้สมัครด้วยกันพิจารณาเลือกผู้สมัครด้วยกันเองได้คุณแสวงบอกว่าส่วนผู้สมัครบางคนเนี่ยออกมาเปิดตัวแนะนำตัวผิดหรือไม่นั้นคุณแสวงบอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายการเชิญชวนกับการเปิดตัวทำได้ซึ่งกกตเองก็เชิญชวนขอให้ไม่ให้มีคุณสมบัติต้องห้ามและมีประสบการณ์ในกลุ่มสาขาอาชีพที่จะลงเช่นเดียวกับกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าหรือคนอื่นๆก็สามารถทำได้ที่จะเชิญชวนให้คนลงสมัครสวส่วนกรณีที่พาณิชย์เนี่ยหรือว่าไอติมสสก้าวไกลออกมาระบุว่าไทม์ไลน์การเลือกตั้งสวยังไม่ชัดเจนนั้นคุณแสวงบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะการเลือกสวช่วงเวลาเนี่ยไม่เหมือนกับสสที่ต้องกำหนดเนี่ย45-60 วันแต่การเลือกสวจะนับหนึ่งเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้โปรดเกล้าลงมาจากนั้นจะมีเวลาของแต่ละกระบวนการในการเลือกระดับอำเภอจังหวัดรวมแล้วไม่เกิน60 วันแต่ไม่ได้กำหนดว่าภายในกี่วันส่วนระเบียบเนี่ยนะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับการแนะนำตัวผู้สมัครสามารถทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แต่ให้แนะนำตัวกับผู้สมัครด้วยกันเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ส่วนประวัติและข้อมูลต่างๆกกตก็เผยแพร่บนเว็บไซต์อยู่แล้วนี่แล้วก็บอกต่อนะฮะว่าส่วนผู้สมัครในระดับอำเภอจะไม่ทราบจำนวนแต่ระดับจังหวัดจะเหลือ 55,000 คนประชาชนสามารถติดตามได้ตลอดส่วนในวันเลือกตั้งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบวงจรปิดทั้งในระดับอำเภอจังหวัดและระดับประเทศที่เมืองทองธานีเพื่อให้ผู้สื่อข่าวและประชาชนสังเกตบรรยากาศได้นะฮะนี่ก็ทีนี้ก็นักข่าวถามว่ามันมีกลไกการป้องกันการทุจริตการหัวในการเลือกตั้งอย่างไรคุณแสวงก็บอกว่ากฎหมายเนี่ยมีการออกแบบมาเพื่อป้องกันการหัวอยู่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการหัวซึ่งจากนี้ไปจะมีมาตรการโดยเมื่อดูจากผู้สมัครที่เป็น 100,000 คนดูเหมือนจะเยอะแต่เมื่อพิจารณาจาก20กลุ่มสาขาอาชีพ928อำเภอถ้าคนสมัคร 400,000 คนในระดับอำเภอก็จะเหลือแค่20คนเท่านั้นผู้สมัครสามารถศึกษาประวัติของคนที่จะเลือกในกลุ่มนั้นแค่20คนในระดับอำเภอของตัวเองไม่ต้องไปดูอำเภออื่นซึ่งมาตรการการหัวมี2รูปแบบคือ1ทุกคนแลกคะแนนกันซึ่งทำไม่ได้อยู่แล้วเรามีการติดตามข้อมูลทุกกลุ่มไว้แล้วไม่ว่าจะทำบนดินหรือใต้ดิน2การจัดตั้งหรือเอาผู้สมัครมาเลือกคนที่จะเป็นไม่ได้สมัครเพื่อเป็นแต่สมัครเพื่อที่จะเลือกนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นี่ไงนะที่สุดแล้วระเบียบก็คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมก็เขาบอกเปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็เราขึ้นไปแล้วว่าคุณแสวงเลขาธิการเนี่ยเขาบอกว่าเขายึดตามรัฐธรรมนูญเป็นหลักก็เดินหน้าไปท่านเลขาแต่ทีเนี้ยตอบ2คำถามนิดเดียวเรื่องสวท่านก็ว่าไปเลือกตั้งมาปีหนึ่งแล้วท่านไม่มีแจกใบแดงเลยสส500 คนที่อยู่ในสภานี่บริสุทธิ์ผุดผ่องดุจดั่งน้ำค้างกลางหาวทุกคนเลยเหรอมีแจกไปแค่นิดเดียวเองนะนิดเดียวแจกไปกี่คนเองก่อนด้วยมั้งก่อนที่จะเลือกตั้งเพราะว่าหลังจากที่รับสมัครเขาเรียกนะมีการลงนามแล้วเขาบอกว่าหน้าที่ไม่ใช่ของกตหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญถ้าท่านบอกว่าเรื่องที่ผ่านมาปีหนึ่งแล้วมาถามทำไมวรเทพ นิธิตาแล้วก็สถาบันอย่างนี้ก็แล้วกันอีกเรื่องหนึ่งครับไอ้กลุ่มการเมืองเนรคุณชาติ3กีบตาเหล่ตาส่อนคางย้วยที่มันจ้องจะล้มชาติล้มแผ่นดินล้มสถาบันแล้วมันเข้าไปกระตุ้นปลุกปั่นยุยงให้เกิดการเลือกสวเนี่ยท่านไม่เห็นเลยเหรอ
ท่านไม่เห็นจริงๆเหรอเขาเห็นกันทั้งประเทศเลยนะท้าทายอำนาจด้วยนะบางคนบอกว่าทุกวันนี้ยังทำงานการเมืองอยู่เลยทั้งที่ถูกตัดสิทธิ์นะอันนี้ฝากไว้ก็แล้วกันอันนี้เรื่องของสวเดี๋ยวมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เป็นข้อถกเถียงที่เราตั้งคำถามกันไปแล้วก็หลายคนก็ตั้งคำถามไปว่าเรื่องของครม.เศรษฐา 1/1กรณีของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยทางด้านของกฤษฎีกามีการตีความอย่างไรบ้างล่าสุดนี้นะคะมีการเผยแพร่เอกสารการตีตราของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาเคยให้ความเห็นเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็ลักษณะต้องห้ามตั้งแต่1 กันยายนปีที่ผ่านมาหลังจากที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีการส่งหนังสือไปสอบถามเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษมีการพิจารณาข้อหารือดังกล่าวแล้วก็ยังบอกด้วยว่าประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงกันประเด็นเรื่องแรกเรื่องของคุณสมบัติลักษณะของรัฐมนตรีเนี่ยอย่างมาตรา 160 ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกชัดเจนว่ารัฐมนตรีนั้นต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 ซึ่งก็หมายถึงเคยได้รับโทษจำคุกโดยพ้นโทษมาไม่ถึง 10 ปี นับถึงวันเลือกตั้งหรือเว้นแต่ว่าในความผิดนั้นมีการกระทำโดยประมาทหรือว่าละหูโทษดังนั้นการรับโทษจำคุกไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งใดๆเป็นลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบุคคลที่เคยรับโทษจำคุกในฐานความผิดก็คือละเมิดอำนาจศาลนั่นหมายความว่าเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามเว้นแต่ว่าบุคคลนั้นต้องโทษมาแล้วคือพ้นโทษมาแล้วเกิน10 ปีอันเป็นข้อยกเว้นตามกฎหมายธรรมนูญและเกิดว่าตีความจากของคุณพิจิตรชื่นบานเมื่อปี 2551ก็เท่ากับว่าพ้นโทษมาเกินกว่า10 ปีเกินแล้วก็จะเป็นข้อยกเว้นเขาก็จะอ้างตรงนั้นแหละใช่ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่สุดแล้วกฤษฎีกามองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการพิจารณาของบทบัญญัติข้อกฎหมายต่างๆแล้วก็การวินิจฉัยชี้ขาดทั้งหมดเป็นหน้าที่ของศาลอำนาจของศาลธรรมนูญการให้ความเห็นในกรณีนี้กฤษฎีกาย้ำชัดว่าเป็นเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการในการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นแต่ว่าการตีความตั้งแต่1 กันยายนปีที่แล้วก็รอดูแล้วกันครับผมเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามเรื่องราวดีๆกับพี่สายแล้วก็คุณป้องกันนะครับแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับยังมีหลายเรื่องราวที่ต้องตามกันโดยเฉพาะเรื่องของการขนแคดเมียมนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้อธิบดีกรมโรงงานประกาศลาออกกลางที่ประชุมด้วยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ต่อช่วงหน้าช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวดีๆกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ